สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นร้อยล้านที่เปิดพักทะเลนะครับวันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวกับทีมงานโชคกัญญากันนะครับผมกับไทยเสงเจ้าพายุทรนงกันนะครับผมกับข้าวนาปังตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวชัยนาทหรือว่าข้าวปทุมนะปลามันจะเยอะดีนะแต่ว่าคงจะจับยากแน่นอนเลยครับรถเกี่ยวยังมาไม่ถึงเลยครับเดี๋ยวต้องรอนะครับผมมาแล้วครับมาแล้วแดดร้อนจัดครับผมเก่ามันเดิมเป็นงานโชคกัญญาครับที่ผมถ่ายให้ดูนั้นนะครับผมซูมไปดูใกล้ๆนะครับผมแดดร้อนจัดครับคลิปนี้คงจัดได้เป็นยาวครับแดดร้อนเกินครับโคสัตว์ร้อนเดินไปฝั่งนู้นก็ไม่ไหวครับโทรศัพท์ร้อนแล้วครับหาได้ประมาณ2 นาทีแล้วเนี่ยร้อนจัดครับเดี๋ยวร้อยขอไม้ใกล้ก่อนนะครับผมมาแล้วแรงจัดคุณครับแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นเทแล้วนี่เทแล้วนะครับผมวันนี้ได้เด็กรถมาจากไหนนี่มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวคงจะได้ไปตากเสื้อผ้านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมีเสื้อผ้าใส่เก็บนี้ครับผมมาแล้วครับมาแล้ว
ทนไม่ไหวครับแดดร้อนจัดครับผมต้องถ่ายในมุมนี้มุมเดียวนะครับขออนุญาตจบการนำเสนอคลิปเลยเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับช็อตนี้อาจจะไม่คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับผมแดดร้อนจัดครับสงสารมือถือครับนี่น่าจะเป็นข้าวใช้นานนะเดี๋ยวผมต้องรีบไปตากเสื้อผ้ากันแล้วครับเดี๋ยวไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับผมโอเคครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม